นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่าACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ reaction นะผมวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะครับกับการซีรีส์เรื่อง The Trainee นะครับผมฝึกงานเทอมนี้รักพี่ได้ไหมนะครับผม EP ที่11แล้วนะครับผมอีก2ตอนสุดท้ายเนาะเรื่องราวใกล้จะจบลงแล้วนะครับผม EP ที่11ดูซิว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับ2คนเจนและไรอันจะรักกันได้หรือยังจะเป็นแฟนกันได้สักทีไหมใน EP นี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนทาง GMTV ที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับ The Trainee ฝึกงานเทอมนี้รักพี่ได้ไหม EP ที่11ครับไปเลยแบบนี้แล้วเมื่อไหร่มึงจะ move on ได้กูยังคิดถึงเขาอยู่อะง้อเหอะลองดูตกลงนี่มันอะไรอ่ะเขาไม่ได้ต้องการเซอร์ไพรส์ใหญ่โตอะไรเลยเขาต้องการแค่เวลาที่เราได้กินข้าวได้นั่งมองหน้ากันแบบนี้และที่สำคัญเขาแค่อยากให้เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมอ่ะแล้วพี่เจนน่ะมีความฝันไหมเคยอยากเป็นผู้กำกับแต่ชีวิตมันก็จับพัดจับผูมาอยู่ตรงเนี้ยก็เลยเลิกคิดไปนานแล้วผมไม่รู้ว่ามีใครเคยบอกพี่หรือเปล่าสำหรับผมพี่โคตรเท่เลยเดือนสุดท้ายของการฝึกงานพวกมึงกูกับเต้กลับมาคบกันแล้วนะหมอนิ่งครับมาทำงานแล้วนะพี่เจทำอะไรหรือยังยุ่งเหรอไม่ตอบเลยว้าวสุดท้ายมึงบอกกูรอบนี้ก็น่าจะเป็นรอบที่ 2,000 ละอยากไปโชว์ได้ปะมันยิ่งใหญ่มากเลยนะเว้ยกว่ากูกับเต้จะเรียนรู้กันกว่าจะเข้าใจกันแล้วกลับมาคบกันน่ะสงสารพี่จูดี้กูจะบ้าตายฝึกงานแม่งมีเรื่องให้เรียนรู้ตั้งเยอะมึงเลือกเลยเต้แล้วทำไมทุกคนต้องเรียนรู้เรื่องเหมือนมึงหมดเลยหรือไงโทรหานาซาเหอะเจอละศูนย์กลางของจักรวาลนี่มึงเข้าข้างกันด้วยใช่ดีเดี๋ยวนี้สนิทกันแล้วนี่เอาจริง3 เดือนที่ผ่านมามึงเปลี่ยนไปมากนะเว้ยพายถ้าเป็น3 เดือนก่อนอะมึงคงไม่เข้าข้างบะหมี่แบบเนี้ยมึงดูเปิดใจมากขึ้นนะก็ต้อง3 เดือนปะวะ
กูจะไม่เรียนรู้อะไรเลยหรือไง ไอ้ป่ายังเปลี่ยนมันตั้งเยอะเลย ตั้งแต่ทะเลาะกับป้าบัญชีเลย เอาจริงพอปลดล็อกจากเรื่องนั้นอ่ะ กูเหมือนเกิดใหม่เลยนะเว้ย สมัยก่อนกูมองตัวเองต่ำต้อยสุดๆอ่ะ ไม่รู้กูไปอินละครเรื่องไหนมา ตอนนี้ยังไงไม่รู้แหละ แต่อีก5 ปีข้างหน้า กูต้องเป็นอาร์ตดีเรคเตอร์หนังฝรั่งให้ได้เว้ย แต่แกรู้ไหมใครที่ไม่เปลี่ยนไปเลย ดูได้ไงว่าไม่เปลี่ยนสถานะกำลังคืบหน้า จำนวนคำที่มันพูดในแต่ละวันอะเท่ากับ3 เดือนที่แล้วเป๊ะ Good pick ระเบิดเวลาพี่ลาไปไหนอะไม่เห็นมีใครรู้เรื่องเลย คิดถึงอะ พิมพ์ไปเยอะเราแพ้แล้วเนี่ยเราพิมพ์ไปเยอะมากแล้วเป็น10 ข้อความเลยเนี่ยเขาไม่ตอบเลยเนี่ยอีกคิดว่าชอบพี่ใบหม่อน ๆ นี่แกจริงจังกับพี่เขาแล้วดิ จะเอายังไงก็รีบตัดสินใจนะ จะฝึกงานจบแล้วนะเว้ย จะปล่อยให้คันลังคันสั่งแบบนี้ต่อไปเหร ฉั อน เหนื่อย อุ๊ย เห็นแล้ว จริงจังจะไม่รู้ว่าจริงจังไงแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าพี่เอาจริงจังหรือเปล่า นี่หมดเรื่องคุยเหรอเมื่อคืนโทรคุยเป็นชั่วโมง มี 8,000 เรื่องไม่ควรมาถ่ายเป็นกระดาษแบบนี้เลยว่าเป็นรีไซเคิลไม่ควรเลย นี่แกชอบพี่เจนเหรอ ไม่ควรเอากระดาษมาทิ้งไว้อย่างนี้จริงๆอะ คิดจุดิ แกชอบพี่เจนเหรอ ชอบตอนไหน ชอบไปได้ยังไง คนปากเสียแบบนั้นเนี่ยนะ หรือว่าเขาบังคับให้แกชอบหรือเปล่า ดูทั้งบริษัทฉันว่า ตกลงมึงชอบพี่เจนจริงเหรอ จะไปกันรอดเหรอวะมึง คือพี่เขาเป็นผู้ใหญ่ แล้วมึงยังเรียนอยู่เลย แล้วอีกอย่างนะเว้ย ชีวิตคู่ไม่มีเวลาให้กันอ่ะ มันก็เหมือน long distance relationship เลยนะเว้ย คือมึงจะไหวเหรอวะตอบมึงเลยดิ มึงชอบพี่เจนเหรอ แล้วทำไมมึงไม่บอกกูอ่ะแล้วมึงชอบเขาแล้วเขารู้ไหมอ่ะ หรือว่าเขาชอบมึงก่อนเหรอแล้วอย่างนี้มึงรู้ไหมว่าเขาชอบมึงอ่ะแล้วคนอื่นรู้ปะบอกกูได้กูไม่บอกใครหรอกมึงเร็วบอกกูหน่อยดีนะอะไรอ่ะนะบอกกูหน่อยมึงเต้นทำไมอ่ะฮะไหว้กูทำไมเรียบร้อยไม่มีใครได้ยินละ โอ้โหซ่อนตัวมาก ทั้งหมด จะคาดคันมันทำไมถึงมึงเล่ามาเหอะ คบกันยัง เรียกว่าครบไหมนะ แต่มึงคุยโทรศัพท์กันเป็นชั่วโมง แล้วบอกคิดถึงดีนะ จริงปะเต้คุยกับกูไม่เกิน20 นาที มึง
คุยไปเรื่อยๆอ่ะพี่เขาไม่ได้บอกว่าชอบหรือไม่ชอบ แล้วมึงถามเขาหรือยัง เรื่องแบบนี้ไม่ต้องถามก็ได้มั้ง คิดยังไงก็พูด หรือพี่ก็ไม่ได้จริงจังปะแบบก็เด็กฝึกงานคนหนึ่งจบ3 เดือนแยกย้ายอะไรเงี้ยจะเด็กฝึกงานหรือใครก็ตามอ่ะก็ต้องชัดเจนปะแล้วมึงอ่ะก็มีสิทธิ์ถามเขาด้วยนะเว้ยว่าเขาคิดยังไงกับมึง จริง เต้พูดถูก แล้ววันนี้พี่เจนมาลางานไปไหน เขาได้บอกมึงปะ โอ้ยเลยอัน ลางานไปทำคำของเพื่อนแน่เลยทำของแฟนเก่ายังไม่อ่านแต่เช้าเลยอ่ะ ออฟฟิศกูตกแต่งเสร็จแล้วนะ จริงๆจะเข้าไปนั่งทำที่นู่นก็ได้ แค่ออกมารับงานนอกอ่ะกูก็เกรงใจเพราะพี่โจจะแย่แล้วกูเอาสไลด์ที่เจ็บไปไว้ข้างหลังนะเอาเล็บการแสดงขึ้นมาไว้ก่อน ถามจริง มึงจะทำแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่วะ หมายถึงอะไร ถ้าหมายถึงงานเนี่ยเดี๋ยวก็เสร็จละ กูหมายถึงว่ามึงจะทำงานเป็นผู้ช่วยไปถึงเมื่อไหร่ ไม่อยากเป็นผู้กำกับแล้วเหรอ ถ้ายังทำงานอันเดอร์พี่โจตลอดไปอ่ะ มึงไม่ได้เป็นหรอกนะ กูไม่ได้อยาก จะโกหกตัวเองทำไมวะอย่ายึดติดกับอะไรเดิมๆดิ ออฟฟิศกูที่เพิ่งเปิดยังขาดผู้กำกับเก่งๆแบบมึงอยู่นะ เอางี้มะรืนนี้กูมีถ่าย MV มาลองมาช่วยกันไหมล่ะ เพลงของรุ่นพี่กูอ่ะกูยังไม่ค่อยชอบไอเดียเท่าไหร่ เผื่อมึงมาช่วยเคาะให้มันจบ กูทำไม่ได้หรอก ก็แล้วแต่เรื่องที่กูชวนมึงมาเป็นผู้กำกับอ่ะ ฝากเก็บไปคิดหน่อยนะ จะ30แล้วนะเจนทำตามใจตัวเองได้แล้ว มึงลองดูสไลด์ที่8นะว่าโอเคไหม อุ๊ยเดี๋ยวเห็นแชทคุยปะจะบอกว่าขโมยไอเดียไปทำ MV นะ เมื่อคืนโทรไปก็ไม่รับ หลับ โกหก เข้ามาอ่านไลน์ตอนตี 4อ่านเสร็จแล้วก็ไม่ตอบ รู้ได้ไงว่าอ่านตอนตีสี่ พี่ไม่ตอบไลน์ผมทั้งวัน ผมไม่ตอบพี่แค่ครั้งเดียว เอามาบ่นทำไมอะทำมาเป็นบอกว่า มีอะไรให้ถามไปแล้วเคยตอบไหมอะ อยู่ในช่วงแบบต้องเตะไว้ก่อนลูก เราลืมใส่นมอะ เราต้องเตะไว้ก่อนอย่างเงี้ยเราจะทำตัวเหนือไว้ก่อน เมื่อวานยุ่งทั้งวันเลยอะก็เลยโทรหาตอนกลางคืนไง ไม่คิดถึงกันแล้วเหรอ อุ๊ยมาไม้แบบนี้ พี่ ก็ เลิ แพ้ กแซว สิ ได้ปะไม่ได้แซว ไหนบอกพี่ซีว่าเป็นอะไรครับ ไหนบอกพี่สิ พี่ก็รู้ว่าผมชอบพี่อะแต่ผมไม่รู้เลยว่าพี่คิดยังไงอะก็อยากเจอทุกวัน ยุ่งแค่ไหนก็อยากคุยทุกวัน นี่คือสิ่งที่พี่คิด รักแล้วปะ
บอกหลักได้ปะโอ๊ยออกมันหล่อว่ะ เขินแล้วจะหนีทำไม บ้าปะเนี่ย ไม่ให้เป็นบ้า ก็ให้เป็นแฟนทีสิวะ เรื่องอย่างนี้ดิวะ ไม่เป็นบ้าให้เป็นแฟนกันสักทีสิมาไบรอันฉันอยู่ทีมเธอ ใบประเมินฝึกงานเนี่ย พี่เขียนได้เลยไหมหนูว่าต้องเอาไปซีล็อกก่อน เขียนได้เลยค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยเนาะแป๊บๆก็จะ3 เดือนแล้วอะเหมือนเพิ่งผ่านไปแค่แป๊บเดียวเอง จริงๆ หนูกำลังคิดอยู่ด้วยว่าถ้าเรียนจบแล้วอาจจะมาสมัครงานที่นี่ จริงดิทำไมอะเต้ก็จะมาสมัครงานที่นี่เหรอ ไม่เกี่ยวกับเต้เลย หนูคิดของหนูเอง ยังไม่ได้คุยกับเต้เลย อะไรอะพี่บายคอเทชั่นเหรอ ใบคอเทชั่นงาน MV ไงที่บะหมี่ไปช่วยพี่ขายมา นี่ลูกค้าเขาเซ็นมาแล้วนะ จริงปะ จริง ต้องยกเครดิตให้บะหมี่เลยนะเนี่ย ลูกค้ายังถามพี่เลยว่าคนที่ช่วยพี่ขายวันนั้นน่ะเป็นเด็กฝึกงานจริงๆหรอ โห คนที่สอนหนูก็พี่นั่นแหละ วันนั้นหนูยังพูดไม่ผิดถูกๆอยู่เลย เอาจริงๆนะพี่ นี่น่าจะเป็นเรื่องเดียวเลยมั้งที่หนูรู้สึกว่าตัวเองเก่งขึ้นจากการฝึกงาน พูดในฐานะพี่เลี้ยงนะ พี่รู้สึกว่าบะหมี่เนี่ยโตขึ้นมาก พี่จำได้อะวันที่บะหมี่มาตอนแรกอะบะหมี่ตามแฟนมา แล้วก็ไม่ได้สนใจที่จะเรียนรู้งานอะไรเลย แค่บะหมี่เปิดใจเรียนรู้งานหรือตัดสินใจอะไรต่างๆ โดยที่ไม่เอาตัวเองไปยึดติดกับใครเนี่ย พี่ว่าแค่นี้เนี่ยก็เป็น KPI ที่ดีมากๆแล้วนะบะหมี่เข้ามาพอคนอื่น แต่จบออกไปด้วยตัวเองนะ โอ้พี่ก็พูดซะ บะหมี่อ่ะเก่งมาก แต่นี่เป็นฟิลเด็กฝึกงานนะ ถ้าเป็นฟิลลูกน้องจะไม่ได้แบบนี้ ก็เลยร้องไห้เลยเหรอ ก็ดีแล้ว ถ้ามันหายอึดอัดเนี่ยก็ร้องออกมาเถอะ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ ขอทำงานก่อน พี่แว่นครับ ฮะ เดี๋ยวผมมาทำต่อนะครับ ขอไปหาบะหมี่แป๊บหนึ่ง อ๋อ งานไม่เร่งมึงไปเถอะ ครับ ถ้างานเล่งพี่แว่นคงไม่สภาพนี้หรอกดูสิ เหงาอ่ะ พวกน้ำหมูไปซื้อของกันอ่ะต้องเฝ้าโรงงานคนเดียวเลย จะมากวนพวกฉันทำไม พี่โจ้อยู่ทั้งวันมึงยังไม่เห็นว่าอะไรมั้งเลย กูได้ยินป้า คือผม มั ไม่ น ได้ จะกระซิบอะไรก็ดังขนาด ไม่ นั้น ได้พาดพิงพี่โจ้นะครับ เอ้าตัวเองมาทำอะไรอ่ะ ก็เราตามหาบะหมี่อ่ะ ไปไหนมา ลูกค้าเซ็นคอเทชั่น MV ที่พวกแกคิดแล้วนะ สรุปว่า2 ไอเดียเนี่ย ลูกค้าเรื่องของพายนะ เดี๋ยวจบงานแล้วพี่เบิกค่าอินเซนทีฟให้ อาจจะไม่ได้เยอะแต่ว่าเราก็ควรจะได้ โอ้ไอ้พายมันคงไม่คิดเรื่องเงินแล้วล่ะค่ะ สติหลุดไปแล้ว ส่วนไอเดียของเราอะ ไม่ใช่ไอเดียของเราไม่ดีนะ แต่นอกจาก objective แล้วเนี่ยอยู่ที่รสนิยมของลูกค้าด้วย
ไม่เสียใจใช่ไหม ใครเหรอครับ ผมเหรอ ก็ที่ลูกค้าเขาไม่ได้เลือกงานนะ จะเสียใจทำไมอะครับ ก็อย่างที่เจนพูดนะ คือไอ้เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องของเทสลูกค้า มันไม่ได้หมายถึงว่างานเราไม่ดี ดีใจด้วยนะพาย ขอบคุณค่ะ แต่สุดท้ายลูกค้าเขาเอาของไอเดียเราไปใช้กับที่ MV อื่นหมอพี่โจแบบว่าคิดว่าจะยังไงดีกับพี่โจย้อนอดีตเหรอ โอ้โหขยันจังเว้ย first jobber ทั้งหลาย แหม นี่ฝึกงานนี้ออกไปกลับมาทำงานที่นี่ วันนี้มาช่วยแบกน้ำอีก โอ้โห พี่ซึ้งใจจริง โห ก็พี่โจชวนหนึ่งที พี่เป็นไอดอลผมเลยนะรู้เปล่า ๆ โอ้ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก รู้สึกแก่ลงทันทีเลยอ้าวงาน MV ที่ขายไอเดียกันมาเนี่ย ตกลงพี่เลือกของนายนะ มากำกับร่วม แล้วถ้าทุกอย่างเวิร์กเดี๋ยวงานต่อไปกำกับเอง โอเค โอ้โหพี่จะดีเหรอ ผมไม่ได้เรียนสายตรงมานะ เกี่ยวอะไรกับสายตรง คือของแบบนี้มันอยู่ที่ใจ ไม่ว่าจะเรียนจบอะไรอะทุกคนทำได้หมดแล้วนะ ไม่เสียใจนะเจมส์ เขาก็เลยไม่ถูกชะตาคนที่แบบไม่เรียนสายตรงมาตั้งแต่แรก ไม่เสียใจนะ เยี่ยมคราวหน้าค่อยว่ากัน ผมจะลุยเต็มที่เลยครับพี่ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ดี เขาติดซีลลิ่งตัวเองอยู่ เขาติดเพดานตัวเองอยู่ ว่าไง เจน มีปรับบีฟใหม่นิดนึง เข้ามาช่วยดูที่ออฟฟิศได้ปะ ก็คุยกันรู้เรื่องแล้วไง ว่าจะไม่เข้าไปทำที่ออฟฟิศอะ มันด่วนนิดนึงว่ะ เข้ามาแป๊บนึงได้ไหม ต้องคุยกับมาร์เก็ตติ้งด้วยนะมึง ครั้งสุดท้ายแล้ว จะไม่รบกวนอะไรแล้ว ไม่ให้เป็นบ้า ก็ให้เป็นแฟนทีสิวะ นี่อะไรเพลงดราม่าเหรอ ก็แกไม่เคาะไลอันมันบอกให้เคาะเรื่อยๆไง โอ้ปวดหัวงานMVพรุ่งนี้ชิบหาย นี่มึงจะไม่มาช่วยกันจริงเหรอวะ พรุ่งนี้วันเสาร์ไม่กระทบงานหลักเลยนะ ก็กูบอกว่าไม่ได้ไง กูยังเป็นพนักงานประจำที่ออฟฟิศพี่โจอยู่เลย มึงก็ออกมาเป็นผู้กำกับสักทีดิ มึงจะเป็นข้าพนักงานประจำไปถึงไหนวะ มันถึงเวลาของมึงแล้วจริงๆนะเว้ย รอแก่ตัวกว่านี้จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอาจจะยากแล้วนะ อุ๊ย อ้าว คุณเจน อ้าว รู้จักกันด้วยเหรอครับบังเอิญจัง นี่คุณจอยเป็นลูกค้าที่ถ่าย MV พวกนี้อ่ะ ส่วนนี้เจนครับ ว่าที่ผู้กำกับเฮาส์ผมกำลังเกลี้ยกล่อมอยู่ นาย congratulations ส่งสไลด์ให้แก้ให้แล้วนะ ผมไปก่อนนะครับคุณจอย ค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ได้ค่ะ มึงลองกลับเอาไปคิดดูนะ ถ้าพรุ่งนี้ยังไม่พอไม่เป็นไร แต่ถ้ามึงอยากเริ่มทำตามฝันจริงๆเมื่อไหร่อ่ะ มาเริ่มที่นี่ได้เลย
ขี้งอนอย่างนี้ระวังเขาโกรธนะถามเขาหน่อยสิว่าเขาเป็นอะไรมาถึงเครียดหรือเปล่า อยากถามอะไรก็ถาม ถ้าถาม พี่จะรำคาญไหม ไม่อะแต่ตอนนี้รำคาญแล้ว กินข้าวสักที แล้วอยากจะถามอะไรก็ถาม พี่ไปไหนมา ถ้าตอบไปจะโกรธไหมอ่ะ ไม่อ่ะ แต่ตอนนี้โกรธแล้ว แบบมันเสมอกันจริงไปหานายมา นายให้ไปช่วยงาน แค่นั้นจริงๆ ครั้งที่แล้วพี่ก็พูดแบบเนี้ย ก็ตอบเหมือนเดิมนั่นแหละ เพราะไปแค่เรื่องงานเหมือนเดิม ถ้าพี่อยากจะกลับไปอ่ะ พี่กลับไปนานแล้วแหละ ไม่รอจนโดนเด็กที่ไหนก็ไม่รู้ มานั่งงอนแบบนี้หรอก ๆฉันเคยได้ยินประโยคอะไรแบบนี้แหละในชีวิตจริงอะนะแต่คือเขาควบ2ไงก็ทำประโยชน์ความหวานใส่เราแต่นี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่อย่ามาอารมณ์ขึ้น งอได้แค่นี้เหรอ ทำตัวกว่านี้ไหม อ่ะ พอไหม พี่เจนขายงานเก่งมากเลยเหรอ พี่นายถึงเนี้ยไปช่วยอ่ะ พี่ใบหม่อนกับพี่จูดี้บอกว่า พี่เจนทำพรีเซนต์ทีไรอ่ะ ขายลูกค้าได้ทุกทีเลยจะไม่เก่งขนาดนั้นหรอก แต่ว่าทำมานานอ่ะ จริงๆถ้าจับจุดได้เนี่ย ก็ไม่ได้ยากนะ แล้วชอบไหม ไม่อ่ะ เบื่อจะแย่ แล้วเราอ่ะ ฝึกงานจะจบแล้ว จะทำอะไรเนี่ย ยังไม่รู้เลยอ่ะ แต่ว่าที่ทำอยู่ก็สนุกดีนะ ตอนที่คิดไอเดีย MV อ่ะ ผมสนุกมากเลยอ่ะ แล้วเราไม่เสียใจหรอ ที่ลูกค้าเลือกไอเดียของพายอ่ะ ไม่เลยอ่ะ ก็อย่างที่พี่บอกไง ถ้าได้ฝึกไปเรื่อยๆ สักวันหนึ่งลูกค้าคงเลือกเอง ถ้าถึงวันนั้นเมื่อไหร่อ่ะ พี่เจนต้องเลี้ยงข้าวผมด้วยนะ ได้ดิ เดี๋ยวพี่เอาขยะไปทิ้งก่อนนะ สบู่ล้างมือพี่หอมมากเลยอ่ะ ว่าจะถามตั้งแต่วันนั้นแล้วอ่ะ พี่เก็บเบรกดาวน์เก่าๆไว้ทำไมอ่ะ เอกสารพวกที่มันเป็นเอกสารใช้ตอนออกกอง พี่เก็บไว้ตลอด ไว้สำหรับอ้างอิงงานต่อๆไป คือถ้าเราจะมาทางตำแหน่งผู้ช่วยผู้กำกับนี่ก็คุยต้องเก็บไว้เหมือนกันนะยิ่งตอกย้ำความเป็นผู้ช่วยผู้กำกับเข้าไปอีก หาเรื่องอะไรอยู่เหรอ พี่มีเดทพูลปะเดทพูลที่ไรอันเรโนเป็นพระเอกปะ
ไลอ้อนอีกแล้วเหรอเราอะช่วงนี้อยากดูหนังซูเปอร์ฮีโร่เหรอ มีคนเขาดิสคัสกันว่าเดดพูลเนี่ยไม่ใช่ฮีโร่ไม่เห็นเหมือนฮีโร่เลยแต่เดี๋ยวตอนหลังนะเพื่อนจะบิวให้ซึ้งๆให้ไว้ชีวิตศัตรูอะไรอย่างเงี้ยแล้วฟังเพื่อนปะยิงศัตรูหัวแบะเลยอะอ๋อจำได้แล้วเรื่องนี้เคยดูในโรงพี่หมอนเนี่ยชอบมากขำทุกมุกพี่มันเนี่ยอยากออกไปเขียนบทหนังตลกเลยนะแต่ว่าพี่โจห้ามเอาไว้ทันทำไมอะพี่หมอนนี่เขาตลกธรรมชาติเลยนะพี่โจบอกว่าเสียดายของอะ พี่โจเนี่ยเขาชอบปั้นคนให้เป็นผู้กำกับเนาะคือผมแค่อยากรู้ว่าทำไมพี่เลือกไอเดียของนายอะ เอ้าแล้วทำไมพี่ถึงต้องไม่เลือกไอเดียของนายอ่ะ คือเจนเราจะบอกว่าพี่ควรจะเลือกงานของเจมว่างั้น คือกูรู้มึงตั้งใจทำมากอะนะแต่ในที่สุดแต่กูก็ต้องเลือกงานที่ดีที่สุดใช่ปะคือมันแค่ยังไม่ถึงเวลาของมึงอะเจนมึงเข้าใจปะ พี่ไม่เหลือความมั่นใจในการเป็นผู้กำกับเลยอะแม้แต่ตอนที่นายลาออกไปแล้วพี่โจชวนพี่ไปกำกับงานเล็กๆดูตื่นเต้นปะกำกับร่วมครั้งแรกพี่โจครับรบกวนเลือกพ็อปหน่อยครับ สีนี้ดีกว่า ได้ครับพี่ ครับผม พี่โจคะรบกวนค่ะ อันนี้ขายเสื้อผ้าอีกตาค่ะเอาเป็น อันนี้ โอเคได้ค่ะ ขอบคุณครับ มันก็เหมือนพี่อยู่ในเงาของพี่โจไม่มีใครมองว่าพี่เป็นผู้กำกับได้จริงๆหรอกมันเหมือนกับว่ายังไม่ถึงเวลาของพี่และพี่ยังอยากเป็นผู้กำกับอยู่ไหมทำไมอ่ะถ้าอยากจะจ้างไปกำกับเหรอถ้าพี่อยากเป็นผมจะเชียร์ให้พี่เป็นไม่รู้หรอกว่าเวลาที่เหมาะสมคือตอนไหนแต่ว่าตอนเนี้ยพี่เก่งที่สุดเลยนะที่ผมชอบพี่ขนาดเนี้ยส่วนหนึ่งก็เพราะพี่เป็นคนเก่งพี่เป็นผู้กำกับได้จริงๆนะพี่เจนไม่ได้ชอบเพราะหล่อเนาะชอบเพราะเก่งแน่ใจใช่ไหมให้กำลังใจดีมากแน่ใจสิพี่เป็นได้จริงๆที่บอกว่าชอบพี่ แน่ใจแล้วใช่ไหมถ้าไม่แน่ใจอ่ะผมไม่พูดหรอกทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องที่ชอบพี่ด้วยแต่ถ้าพี่ไม่โอเคเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะผมก็เป็นเด็กฝึกงานต่อไปอยากเป็นมากกว่าเด็กฝึกงานไหมคบกับพี่นะโอ้ยยาฉันได้เข้าหน้าปกแล้วสักทีนะตัวมันลอยเหมือนไรน้ำท่วง
อ็นดูอ่ะน่ารักอ่ะจุ๊บวันนี้วันเสาร์ไม่ใช่หรอน้ามันร่าเริงพิเศษล่ะงานเยอะพายมีอะไรให้เราช่วยไหม เป็นไรอ่ะทำไมอารมณ์ดีจังคบกันแล้วอะดิอันเนาะใครๆก็ต้องเราออกอะสภาพอย่างนี้ล่าเริงขนาดนี้มีความสุขอย่าเยอะเราตกลงกันไปแล้วไงพี่เจนหัวโบราณอะอยากจะประกาศให้คนทั้งออฟฟิศรู้หรือไงว่าพี่คบเด็กฝึกงานพี่เจนคิดมากไปปะถ้ามีคนมาถามพี่นะพี่ก็บอกไปสิว่าผมจีบพี่ก่อนใครจะมาตั้งสนใจว่าใครจีบใครก่อนคนที่เขามาเห็นเนี่ยเขาก็คิดว่าพี่หลอกเด็กอะดิถูกพี่เจนต้องหัดแก้ตัวบ้างนะที่ผ่านมาเนี่ยจะยอมให้คนอื่นพูดถึงพี่แย่ๆทำไมอะคนอื่นจะมองยังไงก็ให้เขามองเถอะพี่แคร์เฉพาะคนที่พี่อยากแคร์โอ๊ยทางรู้ทางออฟฟิศแล้วพูดในมุมตัวเองก็ไม่เสียหายอะไรนะผมไม่ชอบให้ใครมาว่าพี่อ่ะถ้าพี่อยากบอกอะไรใครอ่ะพี่ก็พูดเพื่อตัวเองบ้างเลิกเก๊กจริงๆสวัสดีครับเริ่มจากเรื่องนี้ก่อนเลยไปคุยกับพี่โจแล้วอยากเป็นผู้กำกับโอ้โหกว่าจะเจอแอร์พอร์ตตัวนี้แม่งไปเจอที่ใต้โซฟาอีกตัวก็ไอ้ป๋าเจอเป็นปีจำวันที่มึงมาสัมภาษณ์ฝึกงานวันแรกเลยว่าสัมภาษณ์กันตรงนี้ตอนนั้นมันยังพูดตะกุกตะกักอยู่เลยนะมึงแล้วถ้าผมไม่เก่งพี่รับผมพูดทำไมครับมึงน่าจะรู้ดีอยู่แล้วถ้าเก่งอยู่แล้วใครก็จะมาฝึกงานทำแป้อะไรอ่ะ
มีเรื่องอะไรถามกูอีกทำไมวันนั้นพี่ถึงเลือกนายทำไมพี่ไม่เลือกผมบกพร่องตรงไหนอะพี่ถึงบอกว่ายังไม่ใช่เวลาของผมอะสำหรับกูเจษมึงเป็นผู้ช่วยที่เก่งอันดับต้นๆในบรรดาผู้ช่วยทุกคนที่กูรู้จักมึงมีแผนสำรองเสมอเป็นคนที่มองภาพกว้างแล้วก็เข้าใจบรรยากาศทุกอย่างแต่ผมไม่ได้อยากเป็นผู้ช่วยผู้กำกับไงพี่รู้ไหมว่าวันที่พี่ไม่ได้เลือกผมอะผมไม่กล้าคิดไม่กล้าฝันอะไรอีกเลยพี่รู้ปะเป็นเพราะกูหรือเป็นเพราะตัวมึงเองไอเดียที่มึงส่งมาวันนั้นเนี่ยมึงทำมาเสิร์ฟกูด้วยซ้ำมึงคิดดูดีนะมึงอยากจะเป็นเงากูไปเรื่อยๆหรือมึงอยากจะเป็นผู้กำกับจริงๆเป็นไงบ้างอะโอเคไหมยังอยากอยู่กับพี่ไหมไม่ว่าพี่จะทำอะไรเราสองคนยังเหมือนเดิมไหมเจนมึงเห็นนี่ยังเป็นงานน้องฝึกงานในทีมเราไม่ใช่หรอไปอยู่นี่ได้ไงอ่ะแล้วที่มึงลาไปอยู่ไอ้นายที่แล้วไปทำอะไรจะจบอยู่แล้วเรื่องนี้มาให้มันเป็นถึงจนสุดท้ายให้ได้พายมึงว่ากูเป็นผู้กำกับได้ปะ ได้ดิแปลกๆนะมึงวันนี้จะเปลี่ยนสายเหรอได้ด้วยเหรอเป็นผู้กำกับมันไม่ต้องจบตรงสาขากำกับเหรอก็ไม่จำเป็นนะมึงดูโนแลนแล้วทำไมมึงอยากเป็นผู้กำกับแล้วล่ะป่าเปล่ากูเห็นกรุ๊ปเงียบอ่ะกูเลยชวนคุยไปเรื่อยมึงเป็นกลุ่มต่อต้านพลังเงียบเหรอ เพราะคุยเก่งจริงๆหน้าที่ผู้กำกับมันก็คือคนกำหนดไดเรกชันทุกอย่างในงานอะถ้ามึงเป็นคนมีเรื่องที่อยากเล่าและภาพในหัวมึงชัดเจนมากพอมึงสื่อสารกับทีมงานได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลมึงก็ต้องทำให้คนที่เขาจ้างมั่นใจในตัวมึงให้ได้นั่นแหละว่ามึงจะทำให้งานมันสำเร็จออกมาได้จริงๆก็มีจากหลายสายนะเขียนบทตัดต่อฝ่ายอื่นๆก็มีนักแสดงยังมีเลยมาจากผู้ช่วยผู้กำกับก็มีนะมีมาจากไหนก็ได้ทั้งนั้นแหละที่เหลือก็เป็นเรื่องของตอนทำงานมันมีทีมงานที่พร้อมซัพพอร์ตมึงหมดแหละเหมือนว่ากูที่พร้อมซัพพอร์ตมึงนะไลอ้อนไลอ้อนเงียบอยู่คนเดียวเลยวันเนี้ยเขาเมาส์กันทั้งออฟฟิศเลยนะเรื่องอีเจนอะตกลงมาทำงานพวกแกไปขายเฮาอื่นจริงเหรอเรื่องจริงเป็นยังไงยังไม่รู้เลยพี่อยากมาพูดมั่วๆกันเลยดีกว่าครับจำได้เลยวันที่เจอกันครั้งแรกไม่ได้เรื่องสักคน วันนี้ผมบอกได้เลยว่าพวกคุณเก่งมากๆขอบคุณสำหรับ3 เดือนที่ผ่านมาขอบคุณมากๆครับเยี่ยมขอบคุณนะไลอ้อนสำหรับทุกๆอย่างเลย
อาทิตย์หน้าเข้าไปดูกันในโรงนะครับผมดูซิว่าจะเป็นยังไงนะแต่ก็คือต้องยอมรับว่าซีรีส์มันมีความสโลว์เบิร์นนะคำว่าสโลว์เบิร์นคืออะไรหมายความว่าความรักมันค่อยไปอย่างช้าๆค่อยเป็นค่อยไปเหมือนกับว่าเวลาเราจุดเทียนอย่างเงี้ยเทียนมันค่อยละลายมันจะไม่เหมือนกับจุดไฟพุบพับความรักมันรวดเร็วร้อนแรงนี่พอแล้วมันแบบว่าเนี่ย EP 11มาจูบกัน EP หน้าก็รู้สึกว่าเราจะเดินไปด้วยกันความรักมันเหมือนกับแบบมันเหมือนเพิ่งเริ่มต้นเราไม่เห็นการใช้ชีวิตเรื่องของความรักเราไม่เห็นว่าตอนเราเป็นแฟนกันแล้วเป็นยังไงเราจะไม่เห็นคือ at the end หรือปลายทางมันคือการเป็นแฟนกันอยู่ด้วยกันแล้วเดินไปด้วยกันแบบมีภาพในหัวร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งรู้สึกว่าอันนี้มันเป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างสโลว์เบิร์นนิดนึงในมุมของซีรีส์วายในเรื่องของความรักนะแต่แล้วมันก็เอาเวลาทั้งหมดไปจริงจังกับเรื่องของการทำงานรวมถึงไปจริงจังกับเรื่องของคู่ของตัวละครอื่นๆด้วยนะฮะแล้วเรื่องของแบบสังคมแวดล้อมที่ทำงานประมาณหนึ่งเลยเอาว่า70-80%เนี่ยไปโฟกัสกับเรื่องนั้นเรื่องการทำงานเรื่องเป้าหมายในชีวิตเรื่องความฝันแล้วก็อีก 20% เป็นเรื่องความรักนั่นน่ะก็ถ้าใครดูออฟกันมาเราก็รู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้นกับโทนนี้เท่าไหร่นะเพราะนี้รู้สึกว่าโทนนี้ค่อนข้างจะชานิดนึงสำหรับเราในมุมของออฟกันโอเคทีนี้พูดถึงตัว EP นี้พูดถึง2คนก่อนละกันคือเรื่องของเจนกับไรอันที่เพื่อนๆรู้กันหมดแล้วนะว่าเป็นว่าชอบว่าไรอันชอบพี่เจนอะไรเงี้ยแต่พี่เจนกับไรอันเนี่ยก็ยังไม่รู้ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงดีตัวไรอันเองก็ยังงงเห็นพี่เจนหายไปไม่ยอมตอบไลน์ก็เลยมีการง้องอนกันนู่นนี่นั่นนะครับผมซึ่งก็น่ารักดีนะแต่สุดท้ายแล้วก็คือปลายทางก็คือตกลงที่จะเป็นแฟนกันเพราะว่าพี่เจนเหมือนกับเขาก็รักไรอันแหละชอบไรอันแหละก็รู้สึกว่าห่วงหรือแล้วก็แคร์แต่จุดที่รู้สึกว่ามันเป็นจุดตัดสินใจสำคัญเลยทำให้รู้สึกว่าพี่เจนชอบไรอันเลยนั่นคือการที่ไรอันยังยืนข้างพี่เจนเสมอและไรอันยังพร้อมซัพพอร์ตในทุกจุดที่พี่เจนอยากจะทำแล้วก็เป็นคนที่พูดให้กำลังใจพี่เจนในการที่ตัดสินใจเหมือนกับว่าทลายกำแพงของตัวเองออกไปเนาะคือพี่เจนเนี่ยต้องยอมรับว่า EP นี้ค่อนข้างโฟกัสกับอดีตของพี่เจนว่าทำไมพี่เจนถึงยังเป็นผู้ช่วยผู้กำกับอยู่แบบนั้น1เขาแพ้นายมาตอนที่คัดงานเนาะรอบแรกตอนเป็นเด็กฝึกงานเข้ามาทำงานแล้วนายก็เป็นผู้กำกับก่อนเขาทั้งที่ไม่ได้เรียนสายเดียวกันมาเรียนไม่ตรงสายด้วยเนาะแล้วก็อย่างหนึ่งคือเขาถูกเจ้านายอย่างพี่โจกดเอาไว้ว่าแกมันงานยังไม่ผ่านว่ะงานแกมันไม่ดีแต่ไม่ได้บอกว่าไม่ดีแบบไหนไม่ดียังไงไม่ดีเพราะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันต่างกับที่ตัวเขาเองบอกกับตัวของไรอันว่างานไรอันไม่ผ่านนะพายผ่านเพราะว่าแต่ของไรอันไม่ใช่ว่าไม่ดีนะดีเหมือนกันแต่แค่มันอยู่ที่รสนิยมลูกค้าอยู่ที่จริตลูกค้าถ้าประโยชน์แบบนี้มันถูกบอกให้กับเจนตั้งแต่วันแรกที่พี่โจไม่เอางานของเจนมันก็คงจะดีกว่านี้เนาะว่าแบบว่างานของแกมันดีแล้วนะเว้ยแต่แค่มันอาจจะขาดตัวนั้นไปหน่อยลองไปแก้ตรงนี้ดูหน่อยในครั้งต่อไปคือถ้ามันบอกจุดผิดให้ลูกน้องได้ปรับปรุงมันก็โอเคแต่ที่พี่โจทำคือมันยังไม่ใช่เวลาของแกว่ะประโยคนี้มันก็ร้ายแรงอยู่เนาะเราชอบจังหวะที่เขาคุยกับพี่โจในมุมของการที่ว่าพี่โจผมอยากรู้จริงๆว่าวันนั้นทำไมถึงมีเรื่องงานผมและสุดท้ายเขาก็เหมือนกับว่าพี่โจก็บอกว่าตกลงนี่แกจะโทษฉันใช่ไหมที่ฉันเป็นคนสร้างกำแพงให้แกและให้แกอยู่กับฉันแค่เป็นผู้ช่วยผู้กำกับไม่อยากจะเป็นผู้กำกับมันไปปิดบังความฝันของตัวของเจนเนาะซึ่งพี่โจบอกว่าจริงๆมันควรโทษฉันหรือควรโทษตัวเองกันแน่ก็คือโทษเจนกันแน่ที่แกไม่ยอมใฝ่ฝันหรือตั้งเป้าที่อยากจะเป็นผู้กำกับจริงๆสักทีจริงๆประเด็นเนี้ยมองได้หลายมุมมากๆนะครับผมอันนี้พี่แอมขอแชร์ประสบการณ์นิดนึงคือยอมรับว่าคำพูดของเจ้านายคำพูดของผู้ใหญ่มีผลในการที่ทำให้เราติดกับดักอะไรบางอย่างเหมือนกันซึ่งก็มีผลต่อเจนเห็นไหมก็คือพี่โจบอกว่าแกไม่สมควรหรอกมันยังไม่ใช่เวลาของแกประโยคเนี่ยมาทำให้ตัวของเจนรู้สึกว่าไม่มีเวลาไหนเป็นเวลาของเขาอีกเลยอันนี้คือฉันจะเป็นเงาของพี่โจตลอดไปเป็นเงาของพี่ใบหม่อนคิดงานเผื่อพี่โจคิดงานเผื่อพี่ใบหม่อนเนาะก็ทำตัวเป็นผู้ช่วยผู้กำกับแบบเต็มตัวโดยไม่ได้มีความฝันหรือโกของการเป็นใหญ่ผู้กำกับอีกแล้วส่วนหนึ่งก็มาจากคำพูดของพี่โจแหละที่กดเขาเอาไว้แต่อีกส่วนหนึ่งมันมาจากตัวของเจนที่เจนเลือกที่จะกดตัวเองไว้เช่นกันหมายความว่าพอได้ยินคำพูดแบบนั้นเขาก็ไม่กล้าที่จะเสี่ยงอีกเลยไม่กล้าที่จะลองของใหม่อีกเลยไม่กล้าที่จะลองเป็นผู้กำกับอีกเลยไม่กล้าที่จะขอโอกาสใหม่อีกเลยไม่กล้าที่จะเข้าไปถามว่าผมควรทำยังไงถึงผมจะได้เป็นผู้กำกับคือจริงๆมันก็เป็นส่วนของทางพี่โจและก็ที่เจนในการที่จะมานั่งตัดสินใจว่าตัวเองจะเป็นอะไรต่อไปในอนาคตบางครั้งเราว่าเรื่องนี้พี่จะบอกว่าบางครั้งการที่เราหาข้ออ้างกับตัวเองเนาะว่าเราเป็นอย่างนั้นไม่ได้เพราะเขาพูดแบบนี้เราเป็นอย่างนี้ไม่ได้เพราะคนอื่นมองแบบนั้นเราเป็นแบบนั้นไม่ได้เพราะคนอื่นคิดกับเราแบบนี้เราเป็นอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไม่คู่ควรทั้งหมดทั้งมวลที่บอกว่าไม่ก็มาจากตัวเราทั้งหมดเลยเนาะ
นั้นส่วนหนึ่งบางครั้งอ่ะถ้าสมมติว่าถ้าเราอยากจะเป็นจริงๆถ้าสมมติว่าตัวของเจนอยากจะเป็นผู้กำกับจริงๆอ่ะเราว่าเขามีเวลาในช่วงหลายปีที่ผ่านมาไม่เกิดจะ10 ปีเนี่ยเขาน่าจะแอคชั่นได้แหละว่าเขาอยากจะเป็นผู้กำกับจริงๆเขาอาจจะบอกรีเควสไปหาพี่ใบหม่อนด้วยผมอยากจะลองงานที่เป็นผู้กำกับบ้างเขาน่าจะพูดกับพี่โจได้ว่าผมอยากจะลองงานที่เป็นผู้กำกับบ้างแต่เขาเลือกที่จะไม่นั่นคือส่วนหนึ่งเพราะเขาติดกับดักความคิดของเขาเองรวมถึงติดกับดักในสิ่งที่พี่โจบอกเขามาว่าเธอยังไม่พร้อมไม่ใช่เวลาของเธอแล้วเมื่อไหร่ล่ะคือเวลาของฉันเวลาบางทีมันไม่ได้มาด้วยการที่คนอื่นมาบอกนะครับว่านี่คือเวลาของเราแต่มันคือการที่เราต้องพิสูจน์ตัวเองบ่อยๆกล้าที่จะแสดงออกกล้าที่จะออกไปยืนอยู่ข้างหน้าบางครั้งโอกาสมันอาจจะมาในจังหวะที่เราพร้อมแล้วเราก็คว้ามันเอาไว้ได้หรือบางครั้งมันอาจจะต้องเป็นเราเองที่สร้างโอกาสเองเพื่อให้เราอยู่ในโอกาสตรงนั้นและทำให้เราพร้อมแล้วก็เดินต่อไปได้ด้วยความเป็นในอย่างที่เราอยากจะเป็นมาอยู่ที่บางทีมันก็มีทั้งเราเลือกเองและคนอื่นเลือกให้เพราะฉะนั้นในมุมของพี่แฮมมองว่าประเด็นเนี่ยมาละเอียดอ่อนตรงที่ว่าถ้าพี่โจไม่เลือกเราเป็นพี่แฮมจะสู้ต่อไปนะจนกว่าจะได้เป็นผู้กำกับเพราะอย่างน้อยๆมันได้สู้ของเราในฝั่งเราเต็มที่แล้วและถ้าเขายังไม่โอเคอีกนั่นคือการที่ว่ามันมีอะไรที่ไม่ดีค่อยมาคุยกันเนาะแต่อันนี้คือสำหรับเรารู้สึกว่าเจนเขาโดนเข้าไปเขาก็ติดเซลลิงเลยติดกำแพงเลยแล้วเขาก็ไม่กล้าที่จะเป็นผู้กำกับอีกแล้วก็คิดว่าตัวเองเป็นได้แค่ผู้ช่วยผู้กำกับแล้วสิ่งนี้มันก็ทำให้ตัวเขากดตัวเองไว้ตลอดมาอยากจะแชร์เรื่องนี้เพราะอะไรเพราะว่าจริงๆพี่เห็นลูกน้องหลายคนในที่ทำงานหรือว่าเด็กรุ่นนี้หลายคนเหมือนกันที่หรือผู้ใหญ่ก็เป็นคือเขาล็อกตัวเองไว้แค่นี้เลยเขาปิดศักยภาพตัวเองไว้โดยที่คิดว่าตัวเองเป็นได้แค่นี้เขาไม่สามารถที่จะเป็นได้มากกว่านี้เพราะว่าส่วนหนึ่งอาจจะมาประสบการณ์จากการทำงานโดนคนบอกว่าทำงานห่วยๆซ้ำๆบอกว่าคุณทำงานแย่คุณเป็นหัวหน้าไม่ได้หรอกหรือเขาไปลองสอบหัวหน้าดูแล้วเขาก็ไม่ผ่านสักทีบางทีมันทำให้รู้สึกว่าเขาท้อเนาะในการที่รู้สึกว่าโอเคมันคงไม่ใช่โอกาสของฉันแล้วฉันคงไม่มีหวังแล้วมันก็บีบตัวเองอยู่แบบนั้นเพราะฉะนั้นมันทำให้เห็นว่าคนบางคนบางทีมันอาจจะต้องอยู่ที่ว่าใช่เวลาของเขาไหมเขาพยายามเต็มที่ไหมและอย่างหนึ่งคือใช่สถานที่ของเขาไหมสิ่งที่สำคัญมากนะครับอย่างเจนอย่างเงี้ยการอยู่ที่นี่ต่อไปบางองค์ออฟฟิศนี้เขาอาจจะเป็นลูกหม้อให้กับพี่ใบหม่อนให้กับพี่โจเป็นเงาตลอดไปตลอดกาลก็ได้แต่หากเขาอยากเป็นผู้กำกับเขาต้องตัดสินใจที่จะไปอยู่ที่อื่นบ้างบางทีสถานที่มันจะเปิดโอกาสให้เขาได้เป็นอะไรมากกว่าเดิมพี่ยกตัวอย่างเช่นเพื่อนพี่บางคนอยู่ในองค์กรใหญ่เป็นคนที่พูดเก่งมากแต่เขาไม่มีโอกาสได้พูดเลยเพราะว่าคนที่พูดคือหัวหน้าเขาหมดเลยแต่พอเขาย้ายองค์กรอยู่ในองค์กรเล็กที่องค์กรขนาดเล็กลงหัวหน้าไม่อยากจะพูดแล้วหัวหน้าปล่อยให้ลูกน้องพูดเองลูกน้องมีสิทธิ์ได้พูดในที่สาธารณะมากขึ้นพอลูกน้องได้พูดเขาก็ได้โชว์ความเป็นตัวเขาเองที่เก่งขึ้นพอได้เปลี่ยนมาอีกงานหนึ่งก็ให้โอกาสเขาเพราะเห็นว่าเขาเก่งในการที่ผมเคยเห็นคุณพูดนะในที่สาธารณะผมอยากจะฟังคุณอีกเพราะฉะนั้นเขาก็ให้โอกาสคนนี้ในการพูดอีกงั้นโอกาสมันก็จะวิ่งเข้ามาแต่ถามว่าสำหรับพี่แฮมมองว่าโอกาสมันวิ่งเข้ามาหาเขาเลยโดยที่เขาอยู่เฉยๆไหมไม่ใช่เพื่อนพี่เลือกที่จะเปลี่ยนที่เพื่อให้ตัวเองได้มีโอกาสในการที่จะพูดในสิ่งที่ตัวเองอยากจะพูดอยากจะสื่อสารบ้างอันนี้ครับคือสิ่งที่รู้สึกว่าสถานที่มันก็เป็นตัวกำหนดเหมือนกันการที่พี่เจนอยู่ในโกพิกบริษัทนี้ไปเรื่อยๆเขาอาจจะมีโอกาสได้เป็นผู้กำกับอีกแล้วก็ได้แต่ถ้าเขาได้เปลี่ยนที่ไปอยู่กับบริษัทของนายเขาก็อาจจะได้มีโอกาสได้เป็นผู้กำกับก็ได้เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ว่าสถานที่บางทีก็เป็นตัวกำหนดเหมือนกันแต่ก่อนที่จะเป็นสถานที่เป็นตัวกำหนดหรือไม่กำหนดมันต้องได้ลองก่อนครับว่าสถานที่เดิมของเรายอมให้เราได้เป็นไหมอันนี้แชร์เพราะว่าอะไรกับพี่แฮมเหมือนกันนะในออฟฟิศอย่างเงี้ยพี่แฮมอยากทำอะไรนะพี่แฮมเดินไปบอกหัวหน้าเลยคือบางทีเราอยากมีความฝันเยอะมากเลยอยากจะไปทำที่นู่นเลยไปทำที่นี่ไปหาประสบการณ์เพิ่มแต่พี่แฮมเป็นคนที่อยู่องค์กรเดิมมันอยู่ต่อเนื่องมานานมากเลยเพราะส่วนหนึ่งต้องขอบคุณเจ้านายที่เขาเห็นถึงมุมมองเห็นถึงโอกาสเห็นถึงการพัฒนารวมถึงการที่ว่าเห็นถึงคำขอของเราคือเวลาพี่แฮมรู้สึกว่าอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งหรือมีอะไรสักอย่างที่แบบอยากจะทำสิ่งที่พี่แฮมจะทำคือพี่แฮมเดินไปขอตรงๆเลยว่าผมอยากจะลองทำนี้ครับผมอยากลองทำนี้มันท้าทายขึ้นถ้าผมจะทำอย่างนี้ผมควรทำยังไงถ้าผมอยากจะทำตรงนี้ได้หรือผมจะเลื่อนขั้นได้ผมควรต้องทำอะไรหรือผมควรต้องทำสิ่งไหนบางทีมันรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เดินเข้าไปถามตรงๆแล้วจะรู้ว่าเราต้องทำอะไรแล้วจะมีโอกาสไหมเราทำอย่างนั้นได้ไหมแล้วก็โชคดีที่เจ้านายเห็นว่าเรามีศักยภาพพอที่จะให้โอกาสเราอยู่เรื่อยๆแล้วก็ให้เราลองทำดูอันไหนที่ทำแล้วไม่เหมาะก็เลิกหวังไปอะไรที่ทำแล้วเหมาะแล้วได้เรียนรู้ว่าเราทำแล้วมันดีเราก็ได้ทำต่อไปแล้วทำให้เราได้ทำอะไรที่มันหลากหลายมากคือทุกวันนี้ทำอะไรเยอะแยะมากในองค์กรตัวเองผมรู้สึกคืออันนี้คือสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่ามันอยู่ที่ตัวคนด้วยครับว่าจะเดินออกไปหรือเปล่าเพราะพี่แฮมรู้สึกว่าเรามีซีลิ่งนะมีคนบอกพี่แฮมเหมือนกันว่าทำไมทำอยู่ที่เดิมได้นานมากเลยและไม่เปลี่ยนที่สักที
มันมีความสองความคิดเหมือนกันว่ายิ่งคุณเปลี่ยนที่บ่อยๆคุณจะเก่งขึ้นคุณเปลี่ยนที่บ่อยๆแล้วคุณจะเจอคนเยอะขึ้นคนเปลี่ยนที่บ่อยๆแล้วคุณจะได้เงินเยอะขึ้นสุดท้ายพอคุณทำมานานมากๆแล้วคุณจะรู้ว่าเงินไม่ใช่ตัวปัจจัยสำคัญในการทำงานสังคมแวดล้อมที่เป็นตัวหล่อหลอมให้ทำให้คุณอยู่ทำงานแล้วคุณมีความสุขและ2คือโอกาสที่คุณได้รับและเป้าหมายในชีวิตมันตรงกันหรือเปล่าบางครั้งเงินมันจะไม่ใช่เป้าหมายสูงสุดก็ได้นะถ้าคุณยอมได้เงินเดือน100,000กับเงินเดือน150,000สำหรับพี่แฮมรู้สึกว่าถ้า100,000อยู่สังคมที่แฮปปี้กับ150,000อยู่วันที่ต้องกดดันทำงานหาลูกหามค่ำทำงานแต่ไม่ได้นอนไม่มีลูกน้องช่วยทุกอย่างกดดันไปหมดเจ้านายเร่งเป้าเร่งยอดเป็นพี่แฮมพี่อาจจะเลือก100,000ที่รู้สึกว่างานชิลๆสังคมน่ารักมีความเป็นครอบครัวกันอาจจะอย่างนั้นก็ได้นะสุดท้ายมันอยู่ที่จุดความสบายใจของแต่ละคนแต่สำหรับพี่แฮมมองว่าการได้ทำงานได้นานๆการเปลี่ยนงานก็ทำให้คุณได้เก่งขึ้นถ้าสังคมที่เดิมมาทำให้คุณเรียนรู้หมดแล้วนะแต่ถ้าคุณยังเรียนรู้ไม่หมดเลยในที่จุดที่คุณยืนอยู่ตรงที่เดิมแล้วคุณมีโอกาสได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมแล้วคุณขอได้แล้วคุณมีโอกาสได้เรียนรู้งั้นจริงๆแล้วการที่อยู่องค์กรเดิมมันไม่ได้หมายความว่าคุณตันแล้วนะแต่มันทำให้คุณมันหมายความว่าคุณได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆตลอดเวลาถ้าคุณตั้งใจจะเรียนรู้จริงๆและมันก็ทำให้คุณต่อยอดลงไปในองค์กรเดิมได้มันอาจจะต่อยอดไปได้ไกลกว่าที่คุณคิดก็ได้ถ้าสมมติผู้ใหญ่หรือคนที่เขาเห็นให้โอกาสเพราะฉะนั้นมันไม่ได้อยู่หรอกว่าจะต้องเปลี่ยนที่มันไม่ได้อยู่หรอกว่าคุณจะต้องทำอะไรมันอยู่ที่ว่าตัวคุณมีเป้าหมายว่าอะไรวันนี้พี่เจนมีเป้าหมายว่าฉันจะเป็นแค่ผู้ช่วยผู้กำกับมันก็จะเป็นแค่ผู้ช่วยผู้กำกับแต่ถ้าวันนี้พี่เจนเปลี่ยนเป้าหมายใหม่ว่าฉันอยากจะเป็นผู้กำกับมันก็จะเป็นผู้กำกับฮะเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ว่าคุณตั้งเป้าหมายว่าอะไรแล้วคุณได้พยายามเพื่อไปทำสู่สิ่งนั้นหรือเปล่าและต้องขอบคุณว่าไรอันคือส่วนหนึ่งในการเติมเต็มให้พี่เจนรู้สึกว่าพี่เจนเธอทำได้นะผมจะอยู่ข้างพี่เสมอและผมก็รู้สึกว่าพี่เจนเป็นคนเก่งและผมก็ชอบพี่เพราะไม่ใช่พี่แค่หล่อแต่พี่เป็นคนที่เก่งเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าพี่อยู่ตรงไหนพี่ก็ทำได้มันทำให้สิ่งนี้เขาถูกกดเอาไว้ด้วยอดีตของเขามันถูกพังออกไปด้วยความน่ารักหรือความให้กำลังใจซัพพอร์ตเตอร์ของตัวไรอันเนาะเขาจะสนใจก็คือเนี่ยเป็นจุดเทิร์นนิ่งพอยต์สำคัญที่เมื่อกี้กลับมาเมื่อกี้ว่าเทิร์นนิ่งพอยต์ที่ทำให้ตัวละครรู้สึกว่าคนนี้แหละเป็นแฟนกับเราได้ก็เลยจูบเลยกว่าจะได้จูบกัน11 EP ก็ได้จูบนะครับผมก็เป็นฉากหนึ่งที่เป็นฉากไคลแม็กซ์ของ EP นี้ที่ตัวละครตกลงว่าจะเป็นแฟนกันแล้วก็เหมือนกับแบบให้สถานะกันแล้วว่าตกลงเป็นแฟนกันแล้วก็เหมือนกับว่ามีคำถามที่บอกว่าแล้วไรอันจะชอบพี่ได้จริงๆหรอแล้วก็มีคำมาเฟิร์มตอนท้ายของ EP นะว่าไม่ว่าพี่จะเกิดอะไรขึ้นไรอันจะชอบพี่อยู่ใช่ไหมเพราะว่าที่เขาต้องถามแบบนี้เพราะอะไรไหมเพราะว่าไรอันพูดประโยคนึงว่าผมชอบพี่เพราะพี่เก่งแต่วันเนี้ยพี่อาจจะไม่เก่งแล้ววันนี้พี่อาจจะพลาดแล้ววันนี้พี่อาจจะต้องไปอยู่ในจุดใหม่แล้วที่ต้องลองเสี่ยงอะไรบางอย่างไรอันยังอยากจะอยู่กับพี่อยู่ต่อไปไหมบางทีมันเป็นการที่ให้มันไม่ได้ให้โอกาสมันเป็นการที่เหมือนกับว่าเมื่อไรอันเป็นคนที่คอยอยู่ข้างๆเขาแล้วเขาอยากจะได้กำลังใจของไรอันไปอยู่ในทุกๆที่ที่เขาอยากจะไปแต่เผอิญว่าดันมีการโปรโมท MV ของอีกค่ายหนึ่งก่อนนะของค่ายของนายเอาขโมยความคิดของไรอันไปแล้วกลายเป็นว่าความคิดในพี่ใบหม่อนก็รู้แล้วก็เลยมองว่านี่คือการขโมยงานกันซึ่งมันร้ายแรงมากนะในการขโมยงานกันแล้วมันก็ต้องกลับมาถามว่าแล้วมันออกไปได้ยังไงส่วนหนึ่งมันคือความผิดของเจนที่ไปทำงานข้างนอกแล้วก็ปล่อยเขาไม่เห็นโน้ตบุ๊กของเรามันเลยเป็นคำถามว่าแล้วเจนแกไปทำอะไรมาช่วงที่แกไปเจอกับนายทำให้งานมันหลุดรอดออกไปถึงจะเป็นงานที่ไม่รับเลือกก็ตามแต่มันการหลุดรอดไปหมายความว่าเขาได้เอาไอเดียเราไปทั้งดุ้นมันก็เหมือนกับคุณแอบขายงานที่ไม่ผ่านขององค์กรให้กับคนอื่นไปครับซึ่งมันถามว่าถูกไหมมันก็ไม่ถูกเพราะฉะนั้นอันเนี้ยอยู่ที่ว่าตัวเจนจะเคลียร์เรื่องนี้ยังไงนะฮะแต่คิดว่าตัวของไรอันไม่น่าจะอะไรกับพี่เจนแต่ออฟฟิศหรือคนอื่นจะมองยังไงรวมถึงกลับมาที่ความรักของเขาทั้งคู่การแสดงออกเรื่องความรักเนี่ยที่ทำงานถามว่าถูกไหมทำได้นะครับไม่ได้ผิดอะไรถ้าทุกคนเขาอยากจะเปิดเผยแต่เพิ่นว่าเข้าใจในมุมของพี่เจนมากๆแล้วว่าไรอันเป็นเด็กฝึกงานเขาไม่อยากให้ถูกมองว่าเขาไปหลอกเด็กรวมถึงเขาไม่อยากให้ถูกว่าไรอันก็เป็นเด็กที่เหมือนกับมาหลอกผู้ใหญ่หรือมายั่วผู้ใหญ่เหมือนกันหรือเป็นเด็กที่รู้สึกว่าเฮ้ยเป็นแค่เด็กฝึกงานมาชอบผู้ใหญ่แล้วหรอคือมันมีคนที่พร้อมจะนินทาตลอดเวลาโดยที่เขาไม่สนใจหรอกความจริงคืออะไรฉะนั้นพี่ไรอัน ของเราไม่ได้สนใจเรื่องนั้นแต่พี่เจนสนใจแล้วก็เลือกที่จะแคร์ในจุดนี้เพราะเขามองว่าถ้าเขาคบกันหลังจากนี้อาจจะง่ายกว่าหรือว่าถ้าไรอันไม่ใช่เด็กฝึกงานแล้วสถานะตอนนั้นอาจจะง่ายกว่าต่อการสร้างความสัมพันธ์แต่อันนี้มันเหมือนกับว่าอยู่ในออฟฟิศเดียวกันเหมือนเจ้านายได้กับลูกน้องมันก็เกินไปนิดหนึ่งแล้วสุดท้าย EP หน้าก็เหมือนมีการเมาส์จริงๆว่าเนี่ยพี่เจนเอางานของเด็กไปขาย
พี่เจนเอางานของไรอันไปขายพี่เจนเอางานของออฟฟิศไปขายนะครับผมอาจจะเมาไปถึงขั้นที่ว่ามาเป็นแฟนกับไรอันหรือเปล่านู่นนี่นั่นหรือเปล่าเดี๋ยวคนต้องรอดูกันว่าคนมันจะเมาไปถึงขั้นไหนที่แน่ตอนนี้คือทุกคนน่ะรวมถึงพี่โจทุกคนก็รู้แล้วว่าเจนน่ะชอบไรอันซึ่งเราก็เห็นจังหวะตอนขี่หลังนะก็น่ารักดีอะไรเงี้ยมันไม่ได้กลัวคนมองเลยเสียตรงสายตาซึ่งสำหรับพี่แฮมมองว่า EP หน้าตอนจบแล้วเนาะเขาน่าจะให้ประเด็นเห็นว่าความน่ารักของคนออฟฟิศเป็นยังไงประสบการณ์การทำงานคืออะไรสิ่งที่เขาจะได้รับจากกลับไปของเด็กฝึกงานคืออะไรรู้สึกว่าเด็กฝึกงานการมาฝึกงานมันคือการได้เรียนรู้สังคมของการทำงานมากกว่าการที่จะมาทำให้ตัวเองแบบว่าเหมือนแบบจบฝึกงานไปวันๆมันคือการที่1ได้เรียนรู้สังคมที่ทำงาน2คือได้เรียนรู้วิชาความรู้ที่มันต่อยอดได้3คือไม่เรียนรู้จากการปฏิบัติและทำงานจริงมันจะเก่งขึ้นจากสิ่งเหล่านี้ถ้าเขาตั้งใจที่จะทำนะไม่ใช่มันผ่านไปวันๆพอเขาตั้งใจมันจะเก็บเกี่ยวอะไรไปได้เยอะมากๆเลยครับเพราะงานบางครั้งมันไม่สามารถที่จะเรียนรู้ผ่านกันแค่จดลงสมุดมันต้องเรียนรู้จากสถานที่จริงการกระทำจริงการเห็นเขาทำจริงๆมันถึงจะได้เรียนรู้ซึ่งอันนี้มันคือผลประโยชน์ของเด็กฝึกงานที่จะได้รับเนาะและคือโอกาสและถ้าองค์กรไหนให้โอกาสเด็กฝึกงานเยอะในการที่ลองทำนู่นนี่นั่นเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้เด็กฝึกงานเก่งขึ้นไปอีกอันนี้คือจุดสำคัญที่เรื่องพยายามจะสื่อว่าการที่คุณเป็นเด็กฝึกงานไม่ใช่แค่มาฝึกงานนะแต่มันคือการให้คุณได้เรียนรู้อะไรบางอย่างทั้งเรื่องของชีวิตสังคมความเป็นอยู่การใช้ชีวิตกับคนอื่นรวมถึงการใช้ความรู้และเรียนรู้สิ่งใหม่ๆสำหรับการทำงานมันมีแต่ข้อดีทั้งนั้นเลยนะครับผมแต่ก็ถามว่าเรื่องมันจะพาเราไปถึงไปขี้จุดไหนหรือเปล่าต้องรอดู EP หน้าว่าเขาจะขยี้ตรงประเด็นไหนเป็นสำคัญมากกว่าเรารู้สึกว่าดูทรงนี้เหมือนจะไม่ในเรื่องความรักเลยเพราะรู้สึกว่าความรักมันจบไปแล้วคือตัวละครรักกันแล้วหลังจากนี้แค่เหมือนกับเดินทางไปด้วยกันไปต่อด้วยกันเนาะที่เนี่ยมันต้องเคลียร์ประเด็นของเรื่องของพี่เจนการทำงานและตกลงกับน้องนายจะเป็นยังไงรวมถึงว่าเด็กฝึกงานทุกคนจะได้อะไรกลับไปสิ่งเหล่านี้จะทำให้เขาเป็นอะไร EP หน้าจะร้องไห้แน่เลยมันต้องซึ้งมาประมาณนึงเลยความรู้สึกคือมาสะท้อนหลายๆมุมมากๆทั้งรูปของเจ้านายในการมองลูกน้องมุมของลูกน้องในการมองเจ้านายบางครั้งเจ้านายจริงๆจะไม่ได้คิดอะไรก็ได้นะแต่ประโยคของเจ้านายกลับทำให้เรารู้สึกว่าเราคิดไปเป็นเรื่องอื่นอย่างเงี้ยส่วนจริงๆแล้วพี่โจจะไม่ได้คิดก็ได้ว่าเจนแกไม่เก่งแกมันห่วยเขาจะไม่ได้คิดเรื่องนั้นการที่เขาบอกว่างานของเธอไม่ผ่านอาจจะไม่ไปถึงขั้นนั้นก็ได้แต่แค่ตัวของเจนกับคิดไปก่อนแล้วว่าพี่โจคิดกับเขาในมุมแบบนี้1 2 3 4บางทีมันทำให้เขาสร้างภาพแง่ลบขึ้นมาโดยที่แบบว่าไม่จำเป็นนะฮะอันนี้คือสิ่งที่ก็ได้เหมือนกันจากการที่รู้สึกว่าซีรีส์พยายามจะบอกว่าบางครั้งเราอย่ามองแค่มุมเดียวเราจะต้องมองหลายมุมมองมากขึ้นถึงจะเข้าใจของความคิดคนอื่นมากยิ่งขึ้นมากกว่าการที่เราตีกรอบตัวเองโดยที่เรายังไม่ได้เข้าใจในมุมของเราแค่คนเดียวโอเคก็ EP นี้จะประมาณนี้เนาะความรักที่อย่างก็หวานชื่นทุกอย่างโอเคหมดนะครับแซลหยอกกันไปเรียบร้อยในซีรีส์แล้วก็ใครตามดูรีแอคชั่นก็จะได้เห็นว่าพี่แฮมบอกหยอกเกินไปเยอะขนาดไหนทีนี้ EP นี้น่ารักมากๆนะครับผมก็มีความสุขมากๆที่ได้ดูกับ EP ที่11นะฮะ The Trainee เดี๋ยวเราดูตอนจบกันว่าตอนจบจะมายังไงภาพดีจะทำยังไงเป็นรู้สึกว่าภาพที่ทำวายแล้วจะแบบค่อนข้างจะจริงจังกับเนื้อหาเราสเกลหลายทีแล้วภาพดีทำวายแล้วจะทำซีรีส์วายแล้วจะแบบไม่ค่อยเน้นความเป็นเคมีของความเป็นวายเท่าไหร่เราว่าเขาจะเน้นในมุมของการเล่าเรื่องมากกว่าซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะทำให้แล้วแต่คนชอบนะแต่รู้สึกว่าหลายๆคนก็ชอบตรงที่รู้สึกว่ามันค่อยๆไปสโลว์ดาวน์นิดนึงสโลว์เบิร์นหน่อยๆแต่สำหรับพี่แฮมรู้สึกว่าอยากให้มันเร็วกว่านี้นิดนึงมันขัดใจวัยรุ่นเกินไปวัยรุ่นว่ะกล้าพูด โอเคก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ติดตามที่ทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook เดี๋ยวเจอกันใหม่กับตอนจบนะครับผมกับ The Trainee ฝึกงานเทอมนี้รักพี่ได้ใหม่วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย